ครับก็วันนี้เรามาอยู่ที่3จังหวัดครับอยากรู้ไหมครับรถ5 ล้านคืออะไรไปลุยเร็วเลยเร็วเกินเหรอหรือเอาเกินกว่านี้ก็ถ้าพูดถึงเรื่อง3จังหวัดนะครับในความคิดของพวกคุณหลายๆคนอาจจะคิดถึงเหตุการณ์ความไม่สงบคิดถึงความน่ากลัวแต่คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับเรื่องของรถ5 ล้านพนันเลยครับว่าคุณไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แน่นอนไอ้คันนี้นะ500 แรงม้าระบบไอเสียบอลล่าเร่งถึง60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ถ้าไม่ใช่ชาว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปร่วมหาคำตอบกันดีกว่าครับว่ารถ5 ล้านคืออะไรอะไรคือรถ5 ล้านกับเอเลี่ยนปะทะรถ5 ล้านตอนที่1แม่งมีอยู่ตอนเดียวนี่นะครับคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังเห็นรถ5 ล้านอยู่นะครับใช่ครับนี่คันนี้ก็5 ล้านคันนี้ก็5 ล้านครับดูยังไงก็ฟิลาโน่ครับไม่รู้ทรง5 ล้านตรงไหนครับก็วันที่ไปถ่ายเนี่ยเป็นบ่ายวันศุกร์ครับที่มหาวิทยาลัยสงขลาวิทยาเขตปัตตานีครับตอนนี้นักศึกษาทุกคนก็กำลังมาเรียนครับคลาสสุดท้ายของสัปดาห์ครับอ่ะไปงั้นเรามาฟังน้องคนแรกกันเลยดีกว่าครับว่าอะไรคือรถ5 ล้านแล้วรถ5 ล้านมันมาจากไหนนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยมันแมสใน TikTok แบบอิสลามก็ต้องฮาลาลรถฮาลาลเนี่ยเป็นรถที่อิสลามขับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเหมาะกับสาวอิสลามหรือว่าสาวที่ใส่กระโปรงอย่างหนูอะค่ะตราฮาลาลก็คือเป็นตราที่คนอิสลามเราสามารถทานได้ค่ะก็เลยเรียกรถฮาลาลเวลาจอดรถก็คือจะมีรถฟิลาโดไปแล้ว 90% รู้สึกว่าแบบสะดวกดีแล้วก็เบาะกว้างเพราะว่าแบบผู้หญิงเราแบบของเยอะค่ะเหมือนเพื่อนบอกใช่ไหมคะว่าแบบมุสลิมของเราเนี่ยต้องมีสัมภาระเยอะแยะเช่นแบบรองเท้านู่นรองเท้านี่ผ้าคลุมประมาณ2 ตัว3 ตัวแบบนี้ค่ะก็มีเบาะที่กว้างอะไรแบบนี้ค่ะก็ถือได้ว่าตอบได้ดีครับอาจจะยังดีไม่พอครับทีมงานเราเลยขอเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านดูแลการขับขี่ในมหาวิทยาลัยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับบังดีนครับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยนะครับที่มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า10 ปีบังดีนว่าไงครับบังดีนทำไม3 จังหวัดเขามุสลิมถึงชอบใช้ฟิลาโน่กัน อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะใช้กันเยอะจนขนาดนั้นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ฮาลาลอาจจะเป็นคำล้อหรือเปล่าเอาคำว่าฮาลาลเป็นสิ่งที่อนุมัติใช้ได้จนมาล้อเพราะว่าเป็นมุสลิมใส่ผ้าคลุมขี่เยอะแล้วก็เอกลักษณ์ก็คือใส่ผ้าคลุมผมแล้วก็ไม่ใส่หมวก ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็เห็นรถฟิลาโน่นี่แหละที่เพิ่มขึ้นแบบอย่างรวดเร็วเลยเมื่อก่อนที่จอดรถนั้นมันเล็กไงพอมาฟิลาโน่นี่โอ้คันใหญ่ด้วยอันนี้ต้อง90พอจอดปุ๊บไม่พอเท้าเบียดอีกต้องขยายไม่ได้จอดไม่จุก็ดูครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็มหาวิทยาลัยก็ต้องตีเส้นจอดรถใหม่กันเลยทีเดียวครับทีนี้ครับเรื่องราวมาอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมระหว่างที่ทีมงานเนี่ยกำลังสำรวจรถ5 ล้านกันอยู่จู่ๆก็มีชายไม่ทราบชื่อขี่รถจดจ้องวนไปเวียนมาทางทีมงานเนี่ยไม่รอช้าครับต้องมีอะไรแน่ๆคนนี้ตัดสินใจโบกพี่เขามาคุยด้วยครับพี่รู้จักเขาว่ารถฮาลาลไหมพี่รถฮาลาลรู้จักครับเป็นรถที่มุสลิม3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือมุสลิมตอนบนสงขลาอะไรเงี้ยเขาขับกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเมาะแมะอะไรนี่เขาก็ขับในเรื่องนี้ครับซึ่งมันคือรถอะไรพี่คือฟิลาโน่นี่แหละครับก็คือรถที่พี่ขับเนี่ยใช่ครับผมอ๋อก็คือยึกยักตั้งนานสุดท้ายอยากให้สัมภาษณ์นั่นแหละว่างั้นมันมีถึงขั้นแบบว่าเรายืนนับเลยนะว่าใน1 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวจะมีรถฟิลาโน่ผ่านมากี่คันไม่ต่ำกว่า40-50 คันครับจากมหาลัยเมื่อกี้ครับตัดภาพมาตลาดนัดแบบควิกคัทครับเราลองไปสำรวจตลาดใกล้ๆครับปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้เหมือนกันครับโอ้โหเหลือจะเชื่อมาครับเรามาสัมภาษณ์พ่อค้าพี่คนนี้ครับแล้วตอนนี้พี่ขับอะไรครับผมก็ขับแกรนอยู่ครับมันเบาะกว้างครับผมเองก็เป็นคนขายของเวลาไปตลาดเนี่ยเราจุของได้เยอะไม่ว่าจะเป็นเบาะแล้วก็ข้างหน้าตัวมอเตอร์ไซค์ก็ใหญ่ด้วยครับยะลาเยอะมากยะลาคือทำเป็นชมรมเลยจะเห็นป้ายเลยรถฮาลาลหลังจากที่เปโดแขวนสตั๊ดนะครับมาอาศัยอยู่เมืองไทยนะครับทางภาคใต้ก็มาขับรถฮาลาลทีมงานพบเจอเราก็เลยไปสัมภาษณ์เขาหน่อยครับไปเปโดว่าไงครับใช้ฟิลาโน่ไงทำไมพี่ถึงเลือกใช้มันก็เหมือนกันรถยี่ห้ออื่นแหละแต่ว่ามันถ้าขับขี่ในระยะไกลมันจะขี่สบายอันนี้มันจะ125อะไรเงี้ยสำหรับเราที่ไม่ใช่วัยรุ่นก็ไม่ใช่เทรนอ่ะเราขี่เพราะว่าเพื่อใช้งานแต่ถ้าถามวัยรุ่นก็อาจจะเป็นว่าเป็นเทรนอะไรอย่างเงี้ยคนเพื่อนใช้ก็อาจจะใช้ด้วยเหมือนกันถ้าไปดูกันเปียโนมันจะเยอะใน3 จังหวัดมันก็เลยจะเป็นแบบคล้ายๆมีมแบบนั้นแหละ
เราก็เลยเกิดความสงสัยใคร่รู้ไหนๆก็เราคุยกับผู้ซื้อไปแล้วครับเราบุกไปคุยกับผู้ขายกันดีกว่าครับว่ายอดขายแกเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้รับสปอนเซอร์จาก Yamaha แต่อย่างใดนะครับปั๊บมาครับดูครับวันนี้เรามาเจอกับพี่ดาวครับแกบอกว่าเป็นแฟนคลับช่องเราด้วยนะครับเราเป็น FC เขานะตอนนี้เขามายืนถิ่นเราแล้วนะ เราให้พี่เขาพาไปดูกันครับว่าทำไมรถฮาลาลถึงฮิตใน3จังหวัดกันครับลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยมาหาแกรนฟิลาโน่เลยส่วนใหญ่ 80% ส่วนใหญ่จะมาหาเป็นแกรนฟิลาโน่แล้วจะมาหาเป็นสีเดียวกันหมดเลยคือถ้ารถมีเกียร์มันเปิดแต่พอรถนี้คือสบายๆวางขาเป็นรถฮาลาลก็คือเหมือนกับไม่เปิดในส่วนของ อะไรประมาณนี้ค่ะในส่วนของเรือนร่างถ้าในช่วงโควิดตอนนั้นรถขาดตลาดจองกันเป็นข้ามปีบ้านเราเป็นลูกค้าที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็จะมีสมาชิกในครอบครัวค่อนข้างเยอะคนก็ใช้รถกันเยอะอะค่ะเราก็สำรวจรอบๆก็เยอะจริงๆครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยก็เนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10 คันเนี่ยไม่ว่าจะหันไปไหนก็เจอแต่รถฮาลาลครับตรงนั้นก็ฮาลาลตรงนี้ก็ฮาลาลนะครับน้องๆทีมงานก็เลยถามว่าเยอะขนาดนี้เนี่ยมีจำผิดกันบ้างไหมครับ เคยตอนไปกินส้มตำแล้วก็ไปใส่สวิตช์ที่มอไซค์แล้วก็ทำไมมันใส่ไม่ได้ก็มีบ้างทำไมสวิตช์ไม่ติดผิดคัน บางทีใส่มาเหมือนกันเลยพี่เดินพวกไขกุญแจอ้าวไปดูทะเบียนไม่ใช่รถเราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกุญแจแบบไร้สายใช่ไหมครับพอเวลาเราไปนั่งเนี่ยบางทีก็สลับคันกันมันจะมีไอตัวเหมือนสัญญาการขโมยนั้นมันจะให้กดต่อให้จอดใกล้กันลำดีมันก็จะมีบ้างแต่เราก็จะจำได้ Yamaha เขาคิดค้นมาเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้สมมุติว่าเราขับรถแล้วโทรศัพท์เราอยู่ใต้เบาะมันจะขึ้นโชว์ว่ามีสายเข้าที่หน้าจอของมันจ้ะค่ะก็คือกดรับไม่ได้ยังไม่พัฒนาไปถึงขั้นนั้น ก็สรุปแล้วกันนะครับว่าทำไมรถฮาลาลถึงเป็นที่นิยมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับถ้าใช้รถเกียร์เนี่ยสำหรับผู้หญิงที่ต้องแต่งกายมิดชิดเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากครับแต่พอเป็นรถเกียร์ออโต้เนี่ยมันสะดวกกว่าครับมันตอบโจทย์กว่าและอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รถฮาลาลเนี่ยฮิตใน3จังหวัดก็คือตัวเบาะที่นั่งเนี่ยมันกว้างครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือสไตล์การขับขี่ของคนที่นี่นะครับฮาลาลอาจจะไม่ชอบแถวไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยมันเป็นจริงไหมที่แบบแล้วก็ชอบขับกลางถนนด้วยแต่มันเป็นสไตล์ที่นี่สไตล์ของคนเลยแต่ต้องระวังกันเองครับไม่หนูคิดว่าอยู่ที่บางคนหรือเปล่าเพราะว่าหนูก็เปิดตลอด ก็เยอะอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงปฏิเสธไม่ได้แบบว่าลืมซื้อมาหรือเปล่าหรือก็ไม่แถมหรือบริษัทไม่ผลิตให้ก็ไม่แน่ใจฝ่ายขายเวลาขายเสร็จจะมีการอธิบายว่าไฟเลี้ยวเราให้ฟรีนะคะเปิดใช้ได้นะคะอะไรประมาณนี้แถมครับแถมมีครับมีไฟเลี้ยวทุกคันครับคนใช้ไม่ใช้อ๋อจริงๆแล้วมีไฟเลี้ยวโอ้ผมก็เพิ่งรู้มันก็คิดว่าน่าจะเป็นทุกที่แหละไม่ใช่ว่าที่นี่ที่เดียวมันก็จะมีบ้างที่แบบขี่ย้อนสอนอะไรอย่างเงี้ยขับขี่อย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังอยู่แล้วครับมันคือความเคยชินมากกว่าครับมันไม่ใช่เรื่องปกติคือมันจริงๆมันผิดปกติอยู่แล้วถ้าขับอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติเคยขับตามหลังอยู่ก็เกือบชนท้ายเหมือนกันบางทีเขาก็เลี้ยวนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวครับบางทีก็เคยอวยพรให้เขาไปบ้างขอให้รวยอะไรเงี้ยบางทีหงุดหงิดครับหงุดหงิดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ได้แต่อมยิ้มแล้วก็ให้เขารวยมีสุขภาพแข็งแรงมีอีกนี่แจ้งเหตุรถชนเหตุวอ40คือล้มแบบไม่ได้ชนใครไม่ได้ลูกระนาดเลยล้มดื้อก็คือในใจคือฟิลาโน่แล้วฟิลาโน่แน่มันก็ฟิลาโน่จริงๆ 50% ฟิลาโน่นี่ก็เป็นแผลเป็นที่ล้มจากฟิลาโน่นี่แหละครับจังหวะเราเลี้ยวเราเข้าโค้งไม่ดีครับผมครับมันก็ทำให้ตัวเราลงมานอนกองกับพื้นได้ครับก็นั่งยิ้มอยู่พักนึงครับแล้วก็จะมีแบร์คนนึงออกมาว่าเอ้าล้มใช่ไหมครับตรงนี้เขาล้มบ่อยไม่เป็นไรนะดีนั่นมาถามไม่ช่วยกูยกหน่อยเหรอวะอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะขับรถฮาลาลหรือไม่ฮาลาลก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันนะครับเปิดไฟเลี้ยวด้วยเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาอวยพรพวกคุณว่าขอให้รวยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยืดอกพกหมวกกันน็อกครับทุกคนขับขี่ปลอดภัยสวัสดีครับขอบคุณครับแล้วพี่ขับรถอะไรของหนูฟาซิโอตัดออกเลย